ครึ่งเดือนผ่านมาแล้วนะครับนับตั้งแต่ Crimson Desert ออกวางจำหน่ายวันที่ 20 มีนา 2026 แต่ในทุกๆไลฟ์คำถามที่ยังโผล่มาซ้ำๆไม่หยุดก็คือเกมนี้ดีไหมลุงน่าเล่นไหมผมควรซื้อไหมวันนี้ลุงจะตอบครั้งเดียวให้จบมันไม่ใช่การรีวิวให้คะแนนครับแต่เป็นการแชร์ทุกอย่างที่ลุงสัมผัสมากับมือทั้งจุดเด่นและจุดด้อยเพื่อให้คุณที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ตัดสินใจได้เองว่า Crimson Desert มันเหมาะกับคุณหรือเปล่าสวัสดีครับกลับมาพบกับ Uncle Gag ลุงกากเล่นเกมและคลิปวันนี้เป็นคลิปที่หลายๆคนถามลุงมาในไลฟ์อย่างที่บอกไปครับและเดี๋ยวลุงจะมาบอกความรู้สึกทั้งหมดที่เล่นนะครับแล้วก็เอาไปตัดสินใจกันว่าอยากจะเล่นเกมนี้หรือมันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นก่อนเลยเรื่องแรกครับ Open World พื้นที่มหาศาลถ้าเราจะวัดความคุ้มค่าว่าเกมที่นั่งตะบันเล่นกันอยู่เนี่ยมันคุ้มไหมโดยปกติคนเล่นเกมมักจะวัดจาก2 อย่างครับ1คือระยะเวลาที่ใช้ในเกมไม่ว่าจะมาจากการสำรวจให้ทั่วทุกตารางนิ้วความลับที่ซ่อนหรือแม้แต่อีสเตอร์เอ็กในเกมและข้อที่2คือความสามารถในการเล่นซ้ำคือเป็นเกมที่สามารถเล่นซ้ำๆได้หลายๆรอบจนกว่าจะรู้สึกอิ่มทั้งตัวอิ่มทั้งใจจึงจะหยุดหากโจทย์ของคุณวัดจากสิ่งนี้Crimson Desert อาจจะตอบโจทย์คุณได้ดีด้วยพื้นที่แมปขนาดใหญ่นั่นหมายถึงลำพังแค่คุณวิ่งทำเควสเนื้อเรื่องหลักแวะกระทืบกิกกี้ข้างทางระบายอารมณ์หลังจากเมื่อยตูดนั่งบนม้ามาเป็นเวลานานยิ่งถ้าไม่ใช่ม้าเอาเป็นเดินชมวิวให้ทั่วแมปในเกมบอกเลยว่าปีนี้ทั้งปีไม่ต้องเล่นเกมอื่นอีกแล้วนี่ยังไม่นับรวมเควสย่อยเควสยับรวมถึงภารกิจให้ทำจนไม่รู้ว่าควรจะเริ่มจากอะไรก่อนถ้านึกภาพตามที่ลุงบอกถ้าจะทำทุกอย่างให้ครบ 100% ลุงคิดว่า300 ชั่วโมงไม่มีทางเอาอยู่แน่นอนครับและความใหญ่ของมันก็ไม่ใช่สักแต่ว่าจะให้ใหญ่อย่างเดียวแต่รายละเอียดในแต่ละจุดก็ถูกวางมาอย่างตั้งใจต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้ก้อนหินแม่น้ำระดับสูงต่ำของแมปทุกอย่างไม่ได้วางมาให้มันครบมันสามารถทำให้เราเพลิดเพลินกับการขี่ม้าวิ่งเล่นดูวิวได้เรื่อยๆไม่ต่างอะไรกับการเปิด GTA ไปขับรถชมวิวแล้วก็ปิดเกมอารมณ์เดียวกันเลยครับเรื่องต่อไประบบคอมแบทพูดถึงจุดเด่นต่อไปที่ลุงประทับใจไม่แพ้กันก็คือระบบคอมแบทครับเกมนี้ระบบคอมแบทมันไม่ได้เดินตามรอยแอคชั่น RPG ในยุคนี้ที่หลายๆเกมคิดอะไรไม่ออกก็จะยัดความเป็นเกมโซเอาไว้ก่อนเอาบอสยากๆเข้าว่ามาใส่เอากิกกี้ข้างทางโหดๆมาเสียบทวารประจานผู้เล่นที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ลุงไม่ชอบเกมโซนะครับลุงนี่สายเกมโซเลยรักมากด้วยแต่ในหลายๆเกมที่เจอปัจจุบันมันก็เยอะจนล้นเกินไปCrimson Desert เลือกระบบกึ่งฟรีโฟลว์ในรูปแบบ Ghost of Tsushima คล้ายๆกันนะครับมาใส่แต่เพิ่มความหลากหลายและการต่อคอมโบแบบต่อเนื่องจะแคนเซิลท่าต่อเนื่องไปใช้ท่าอื่นหรือจะเปลี่ยนไปจับทุ่มแบบมวยปล้ำก็ทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้จบคอมโบมันทำให้ระบบการต่อสู้มีความลื่นไหลเบียวสนุกเร้าใจเพลินรู้สึกว่าตัวเองเท่จัดๆสิ่งเหล่านี้ผู้เล่นจะสัมผัสได้ทันทีและรู้สึกดีรู้สึกสนุกมือเมื่อได้เล่นท่ายากต่างๆถือว่าทำคอมแบทสำหรับเกม Open World ออกมาได้ดีกว่าที่ลุงคิดไว้ในตอนแรกเพราะตอนแรกเดาว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาแนวโซอีกแต่ผิดคาดครับมันมีเอกลักษณ์ของตัวมันเองในระดับหนึ่งส่วนบอสบางคนอาจจะบอกว่ามันก็เหมือนเกมโซถ้าคิดว่าเมื่อไรที่เราเจอบอสที่มันตีหนักแล้วก็ต้องเหมาเอามันไปเป็นเกมแนวโซนะครับลุงว่าเราอาจจะตีความผิดไปหน่อยบอสเกมนี้มันก็เหมือนบอสเกมอื่นๆมีแพทเทิร์นการโจมตีของตัวเองแถมน้อยกว่าบอสในเกมโซด้วยซ้ำมันจะมีก็แต่ความหนักที่เวอร์วังหากเราไปเล่น Open World ให้เหมือนเกมโซคือไม่ฟาร์มไม่หาของแต่เล่นฉากต่อฉากแบบโซลุงเชื่อว่าเกมแนวนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นเราสามารถไปฟาร์มของหาชุดแล้วค่อยไปตีก็ได้แล้วกิกกี้นี่ยิ่งชัดมันไม่ได้หวดเรายับแบบเกมโซแต่เราเล่นเป็นฮีโร่หล่อๆได้สบายๆดังนั้นระบบคอมแบทของ Crimson Desert ถือว่าเล่นเอาเพลินเล่นเอามันเลยครับเวลาเจอกิกกี้ที่ไหนอยากจะวิ่งเข้าไปบวกอย่างน้อยวิ่งเข้าไปโค้ชไลน์ทีนึงก่อนก็ยังดีสนุกแบบนั้นครับระบบความสวยงามของแสงเงาภายในเกมจุดเด่นต่อมาและจุดเด่นนี้เป็นหัวข้อที่ลุงอยากจะพูดถึงมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับมีไม่กี่เกมที่ลุงเห็นการถ่ายทอดแสงเงาโดยเฉพาะในพื้นที่เปิดขนาดใหญ่แล้วทำให้อ้าปากค้างอุทานออกมาแบบไม่ตั้งใจได้เหมือนเกมนี้ลุงไม่ได้พูดถึงกราฟิกนะครับแต่ลุงกำลังพูดถึงแค่แสงเงาเราเดินใต้ร่มไม้ตอนกลางวันแสงที่ลอดผ่านพุ่มไม้ลงมายังตัวเราลงมาบนพื้นมันดูธรรมชาติแบบขั้นสุด
แสงแดดยามเช้าสายบ่ายเย็นหรือแม้แต่แสงในยามค่ำคืนมันทำให้เราดื่มด่ำกับธรรมชาติและโทนในเกมตามช่วงเวลาต่างๆได้ไม่ยากอย่าเผลอไปปรับความสว่างสูงนะครับตาจะบอดเอาแสงมันจ้ามากๆเกมนี้ขนาดเครื่องลุงสเปคกลางๆพอเล่นได้ยังออพติไมซ์เรื่องแสงเงามาได้ขนาดนี้ลุงปรับแค่ไฮด้วยนะครับเรื่องของเงาเนี่ยแล้วพวกที่สเปคฟ้าประธานที่เปิดเรย์เทสซิ่งได้นี่ประสบการณ์การเล่นในเกมของเขาจะอิ่มเอมขนาดไหนลุงได้แต่ฝันแล้วก็นึกตามพูดถึงเรื่องการออพติไมซ์ลุงพูดต่อไปในหัวข้อนี้เลยก็แล้วกันในแง่ของเพอร์ฟอร์แมนซ์ลุงถือว่าเขาออพติไมซ์ออกมาได้ดีนะครับไม่จำเป็นต้องอัดสุดทุกอย่างมันก็ออกมาสวยได้ไม่โหดร้ายกับอุปกรณ์เราจนรับไม่ไหวเพียงแต่ความสวยด้วยตาและสเปคของแต่ละคนอาจจะต้องอาศัยการปรับมือเอาหน่อยเพื่อให้ได้ภาพที่เราชอบและเครื่องเราไม่ถึงกับต้องร้องขอชีวิตครับการเอาใจใส่ของผู้พัฒนาจุดเด่นสุดท้ายที่จะพูดถึงและลุงคิดว่ามันสำคัญมากๆในยุคนี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเกมในยุคปัจจุบันที่ราคาเกมทำเอาเหล่าเกมเมอร์ต้องชั่งใจหรือหาข้อมูลให้ดีก่อนซื้อในทุกๆเกมเพราะราคามันแพงกระชากใจเหลือเกินครับเกมสมัยนี้ลุงต้องยอมรับว่า Pearl Abyss ดูแลเรื่องนี้โดยไร้ข้อบกพร่องในแง่ของความไวต่อการแก้ไขปัญหาที่มาจากเสียงตอบรับจากเหล่าผู้เล่นทั่วโลกแน่นอนว่าจะแก้ไขทุกอย่างให้เป็นอย่างใจทุกคนคงทำไม่ได้ขนาดนั้นแต่ในส่วนที่จำเป็นต้องรีบแก้ไขก่อนเขาก็ออกโรงทำในทันทีแถมแอบทำเนียนโดยไม่ออกแพทมาแจ้งก็มีนะครับอย่างเวอร์ชัน 1.0 1.00 แพทใหญ่เขารีบทำออกมาภายใน2 สัปดาห์แต่ในวันถัดมาไปแอบออกมาอีก2แพทจนถึง 1.0 1.03 จึงค่อยประกาศในทีเดียวและณตอนนี้ที่ลุงทำคลิปนี้เขาก็อัพมาจนถึง 1.02.00 อีกการกระทำของเดฟแบบนี้ลุงเคยเห็นมาแล้วจากเกม Lord of the Fallen และ No Rest for the Wicked นั่นเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเขาเอาใจใส่ผู้เล่นและรักเกมที่เขาสร้างขึ้นมาขนาดไหนพฤติกรรมแบบนี้เราจะพบเห็นได้บ่อยกับค่ายเกมที่ไม่ใหญ่มากหรือค่ายเกมอินดี้กลับกันค่ายเกมเบอร์ใหญ่หลายๆค่ายสิที่ไปให้ความสำคัญกับยอดขายคำวิจารณ์จากสื่อมากกว่าความต้องการและเสียงจากผู้เล่นถ้าเอาภาษาชาวบ้านก็ต้องบอกว่ามองข้ามหัวผู้เล่นนั่นแหละครับคุยจุดเด่นใหญ่ๆไปแล้วทีนี้มาดูจุดด้อยที่ลุงสัมผัสได้และเชื่อว่าหลายคนก็สัมผัสผ่านมือตัวเองมาด้วยแล้วเช่นกันอาจจะมีจุดอื่นที่สัมผัสต่างกันครับแต่สิ่งที่ลุงจะพูดนี้รับรองว่ารู้สึกเหมือนกันชัวร์ๆและลุงขอพูดด้วยความรู้สึกตรงๆเลยครับไม่จำเป็นต้องเกรงใจอะไรใครมันถึงจะตรงกับความรู้สึกในใจเราที่สุดจุดด้อยเรื่องแรกครับเนื้อเรื่องคุณภาพเกมระดับนี้ฟอร์มยักษ์ขนาดที่หลายๆคนมองว่าเป็นเกมระดับ Triple A แต่เนื้อเรื่องกลับกลวงไม่มีชั้นเชิงในการเล่าไม่มีโมเมนต์ให้ประทับใจไร้ซึ่งความลึกในเนื้อหาบทสนทนาที่นอกจากสำเนียงอังกฤษที่ดูดีเหมาะสมกับภาพลักษณ์ของเกมที่เป็นอัศวินยุคกลางกลับไม่มีส่วนไหนแม้กระทั่งประโยคไหนที่จะฝังเข้าแกนสมองให้เราได้จดจำโมเมนต์นั้นๆถ้าจะบอกว่าเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรงมันก็ดูจะตรงไปหน่อยตรงเหมือนดูหนังฝรั่งเกรด B ที่เดาได้ว่าต่อไปจะเจออะไรจะให้ทำใจยอมรับว่าเขาเน้นการสำรวจโลกเน้นระบบคอมแบทมากกว่าจะสนใจเนื้อเรื่องทุกคนหวังแบบนั้นจริงๆเหรอครับในเมื่อถ้าทุกอย่างมันจะไปให้สุดในเมื่อหลายคนมองก่อนเกมออกว่ามันควรจะเป็นผู้เข้าชิงเกม of the Year ปี 2026 นี้แล้วทุกคนจะไม่สนใจเนื้อเรื่องว่ามันควรจะละมุนมีมิติลึกซึ้งหักเหลี่ยมเฉือนคมหักมุมมีปุ่มหลังน่าสนใจมีเทคนิคสไตล์การเล่าเรื่องไม่สนใจกันบ้างเหรอครับไม่อยากเทียบก็ต้องเทียบอย่าง GTA หรือ Red Dead Redemption ที่เป็น Open World ต่อให้เนื้อเรื่องจะกาวยังไงแต่มันก็ทำให้เราจำเนื้อเรื่องมันได้มีโมเมนต์บทกระชากใจตัวละครที่เราจำได้เขาก็ยังทำได้เลยแต่กับเกมนี้นอกจากชื่อตัวเอกมีอะไรที่เราจดจำเกี่ยวกับตัวเอกได้บ้างยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะครับคลิฟตัวเอกของเรื่องถ้าจะให้เปรียบง่ายๆมันคือเจอรัลจาก The Witcher แต่เอา personality ออกไปหมดเลยเจอรัลนี่แหละที่เราจำได้เพราะเขาพูดน้อยแต่ทุกคำพูดมันมีน้ำหนักมีจุดยืนมีอารมณ์แต่คลิฟมันแค่ดูเท่แล้วก็จบแล้วลองนึกดูนะครับตัวเอกโดนกรีดคอจนเกือบตายฟื้นขึ้นมาในมิติอื่นได้พลังมาใหม่แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีความรู้สึกไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีโมเมนต์ที่ทำให้เราแคร์เขาได้เลยยังมีอีกนะครับตัวละครที่ชื่อเจียนที่เกมพูดถึงตั้งแต่ต้นเหมือนเราควรจะรู้จักเขาอยู่แล้วแต่ไม่มีการอธิบายว่าเขาคือใคร
ทำไมคลิปถึงสนใจพอเจอเขาอีกทีในเนื้อเรื่องเราก็ยังงงอยู่ดีเพราะข้อมูลที่ควรจะอยู่ในเนื้อเรื่องดันไปซ่อนอยู่ในหน้ารอในเมนูแทนต้องไปขุดเองถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่แหละที่ลุงหมายถึงว่ามันกลวงไม่ใช่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่มีแต่เกมเลือกที่จะไม่เล่าให้ฟังครับถึงขนาดที่ CEO ของ Pearl Abyss บอกเองว่าเนื้อเรื่องอ่อนเขายังออกมายอมรับเลยครับแล้วจะให้พูดว่ายังไงดีมันก็คือเป็นจุดด้อยนั่นแหละครับจุดที่ต้องพูดถึงในหมวดนี้ต่อไปก็คือกราฟิกยอมรับว่าวันแรกที่เปิดเกมมาลุงเจอกองหินที่เหมือนกองดินน้ำมันพื้นผิวของกระท่อมไม้ไม่รวมกับการโหลด texture ไม่ทันบอกเลยลุงด่ายับสามารถไปดูได้ในไลฟ์แรกของลุงคือเกมราคาเนี้ยระดับเนี้ยกราฟิกตอนออกเทรลเลอร์กับของจริงทำไมมันต่างกันได้ขนาดนี้หลายคนอาจจะมองว่าเครื่องลุงกากเองหรือเปล่าปรับสุดไม่ได้เองหรือเปล่าเลยมาโทษเกมตอนแรกลุงทำใจยอมรับเรื่องนั้นแต่แฟนช่องลุงที่ดูไลฟ์บอกเองว่าเครื่องเขาเนี่ย RTX 5090 ปรับสุดทุกอย่างก็ได้ภาพไม่ต่างจากลุงมากนักเรื่องกราฟิกและ texture คือง่อยไม่ต่างกันทั้งก้อนหินน้ำตกตัวละครแสดงว่าลุงไม่ได้คิดไปเองว่ามันง่อยแต่หลังจากเล่นไปเรื่อยๆลุงเชื่อว่าเดฟมีแอบปรับแพทแก้ไขมาเรื่อยๆครับเพราะมันเริ่มสวยขึ้นจนมาถึงปัจจุบันตอนนี้ภาพคือคนละเรื่องกับวันแรกที่เล่นอย่างเห็นได้ชัดเลยและนั่นแหละคือปัญหามันควรจะโอเคตั้งแต่วันแรกหรืออย่างน้อยมันต้องได้ระดับเทรลเลอร์ที่ออกมาให้ยนต์โฉมยั่วน้ำลายล่อซื้อกันลุงจึงต้องเอาข้อนี้ไว้ในหมวดจุดด้อยถึงแม้ตอนนี้จะโอเคกับมันแล้วก็เถอะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ UX UI แล้วก็ Quality of Life และการบังคับโดยเฉพาะการใช้จอยคอนครับจุดด้อยข้อนี้อาจจะเป็นข้อที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับหลายๆคนเลยลุงไม่เคยเล่น Black Desert Online เลยอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วUX UI มันควรจะเป็นแบบนี้ตามประสบการณ์ของทีมผู้พัฒนาหรือเปล่าแต่มองในมุมของผู้เล่นที่เล่นเกม Single Player Offline มาหลายเกมลุงว่ามันมองยากการรวบไอเทมเข้าด้วยกันทำได้ยากการแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้ง่ายต่อการค้นหาหรือฟิลเตอร์ก็ไม่มีมาให้แบ่งไปเลยสิหมวดไอเทมแบบใช้แล้วหมดไปหมวดอาหารหมวดชุดเกราะและดาบต่อให้ลังมันจำกัดแต่ความง่ายต่อการค้นหามันควรเป็นแบบนี้อย่าลืมว่านี่คือแอคชั่น RPG นะครับนึกเอาว่าไอเทมมันจะเยอะขนาดไหนถ้านึกภาพหมวดไม่ออกให้ลองดูเกมอย่าง Final Fantasy หรือ Dark Souls เขาแยกเป็นหมวดให้เข้าถึงง่ายแต่เกมนี้แค่กวาดตามองของในลังก็แทบอยากจะปิดลังแล้วมึนงงไปหมด Quality of Life ที่ควรทำให้ชีวิตง่ายก็ทำให้มันยากครับมีใครที่เวลาจะพูดคุยกับคนอื่นต้องถือตะเกียงส่องหน้าเขาเอกสารหรือหนังสือที่ได้มาเราก็ต้องกดอ่านให้เข้าใจแต่จำเป็นแค่ไหนที่ต้องหยิบมาทีละแผ่นทีละหน้าแล้วก็ส่องทุกหน้าเหมือนเด็กอนุบาลหัดเรียนหนังสือไหนจะตอนกดเก็บไอเทมที่วางใกล้ๆกันหยิบผิดหยิบถูกไปหมดอันที่ไม่อยากหยิบก็ติดมือมาไออันไหนอยากหยิบกลับหยิบไม่ได้ต้องเอาตะเกียงไปซองอีกถุยชีวิตนี่แค่ตัวอย่างที่พบเจอกันบ่อยๆนะไหนจะเรื่องติวตอเรียลที่ไม่ค่อยจะมีมาสอนมีมาบอกทั้งที่ตัวเกมก็มีระบบนู่นนั่นนี่ซ่อนอยู่เยอะแยะต้องให้ผู้เล่นมาเสียเวลานั่งค้นหากันอีกส่วนนี้ทางเดฟเองก็ออกมาปรับปรุงให้ชีวิตดีขึ้นหลายอย่างแล้วแต่มันก็เหมือนยังมีมุมให้ปรับเพื่อง่ายต่อชีวิตได้มากกว่านี้อีกนี่ยังดีนะปรับเรื่องการโหลดเกมตอนวาร์ปกับตอนสู้กับบอสให้แล้วไม่งั้นเป็นอีกเรื่องที่โดนผู้เล่นบ่นกันไม่เลิกเลยครับส่วนของคอนโทรลเลอร์ปัญหาระดับทวีปเลยครับผู้เล่น PC ที่เล่นด้วยเมาส์คีย์บอร์ดอาจจะไม่กระทบมากนักเขาคงเอามาจากเกมก่อนหน้านี้ที่เล่นบนคอมเป็นหลักก็เลยอาจจะมีประสบการณ์แมปปิ้งปุ่มบนจอยคอนได้ด้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดลุงบ่นตั้งแต่สัมผัสแรกมีอย่างที่ไหนกดปุ่มสี่เหลี่ยมกระโดดเล่นเกมมา40 ปีไม่เคยเจอเกมไหนกระโดดด้วยปุ่มสี่เหลี่ยมบน PlayStation หรือปุ่ม X บนจอ Xbox เลยแถมดันเป็นปุ่ม Interaction ในตัวด้วยจะเก็บของทีนึงก็ต้องกระโดดดีใจทีนึงถึงจะได้เก็บบ้าบอขอยพอกที่สุดแล้วถ้าจอยใครไม่มีปุ่มมาโครคือนิ้วพันกันแน่นอนใช้ปุ่มบนจอยคุ้มมากใช้ทุกปุ่มจนไม่รู้จะเอาไปแมปไว้ปุ่มไหนแล้วตอนเนี้ยยิ่งใครไม่ถนัดเมาส์คีย์บอร์ดแต่ถนัดจอยแบบลุงเวลาคอมโบทีนึงกว่าจะนั่งนึกว่าต้องกดปุ่มไหนกับปุ่มไหนเพื่อออกท่านั่นท่านี่ก็โดนฟาดหัวแบบไปก่อนแล้ว1 ดอกที่เจ็บปวดกว่าคือไม่มีระบบแมปปิ้งปุ่มจอยมาให้ด้วยนะมีแต่เพิ่มช็อตคัทเมาส์กับคีย์บอร์ดมาหวังว่าแพทต่อไปจะมีให้แมปปิ้งนะลุงจะเปลี่ยนปุ่มกระโดดเป็นปุ่มแรกเลยจะบอกให้มาถึงบทสรุปกลับมาที่คำถามหลักของคลิปนี้ครับเกมนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่าลุงจะพูดตรงๆสั้นๆ3 เรื่องแล้วให้คุณตัดสินใจกันเอาเองเรื่องแรกอย่าเชื่อลุงถ้าลุงบอกว่าให้ซื้อเลยหรืออย่าไปซื้อมันเลย
แต่ให้เอาสิ่งที่ลุงบอกไปทั้งหมดเป็นส่วนประกอบแล้วเอารีวิวบทความหรืออะไรก็ตามที่คุณไล่ดูไล่อ่านมาพิจารณารวมกันให้หมดแล้ววิเคราะห์ด้วยตัวเองว่าคุณน่าจะชอบมันจริงๆหรือเปล่าอย่าลืมว่าคนรีวิวไม่ว่าเขาจะยิ่งใหญ่มาจากไหนมีชื่อเสียงแค่ไหนเขาก็มีแนวเกมที่ชอบเป็นพิเศษเฉพาะตัวมีจริตที่ต่างจากคุณลุงยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆสมมุติว่ามีนักวิจารณ์คนหนึ่งชีวิตเนี่ยเขาเล่นแต่เกมชูตติ้งแต่ว่าเขามาเขียนรีวิวเกมแอคชั่น RPG คิดว่าคะแนนที่ได้จากเขามามันสามารถเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคุณจะไปเชื่อเขาหมดใจได้ยังไงบางทีคุณอาจจะพลาดเกมดีๆในชีวิตเพราะน้ำลายคนอื่นครับเรื่องที่2อย่าเอาคะแนนรีวิวมาเป็นตัวตัดสินเพียงอย่างเดียวไม่มีอะไรการันตีว่าคุณซื้อเกม of the year ที่ทุกคนบอกว่าสุดยอดมาเล่นแล้วคุณจะชอบมันและถ้าคุณไม่ชอบแต่ต้องฝืนทนเล่นเพราะมันแพงเสียเงินซื้อมาแล้วเกมนั้นจะเรียกว่าเกมดีสำหรับคุณได้อยู่ไหมดังนั้นหลังจากที่คุณหาข้อมูลมามากพอสมควรแล้วสิ่งที่ต้องฟังเพื่อตัดสินว่าเกมนี้เหมาะกับคุณไหมก็คือฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเองครับง่ายๆแค่นั้นเลยถ้ามันจะพลาดก็ให้มันพลาดเพราะคุณเลือกมันเองถ้าเกมนั้นมันทำให้คุณสนุกต่อให้คนอื่นบอกว่ามันห่วยแตกไม่สนุกแต่คุณสุขทุกครั้งที่หยิบมันมาเล่นและอยากเล่นมันซ้ำหลายๆรอบแบบไหนกันแน่ที่เรียกว่าเกมดีมันคือเกมที่คนแห่ชื่นชมหรือเกมที่เพาะบ่มความสุขกลางใจคุณเมื่อคุณได้เล่นไม่ใช่แค่ Crimson Desert แต่ลุงกำลังพูดถึงทุกเกมครับที่คุณรู้สึกว่าเสียงหัวใจคุณมันบอกว่าอยากเล่นเกมนี้เหลือเกินแล้วคุณก็เฝ้าหาข้อมูลมันมามากพอที่จะช่วยตัดสินใจแค่นั้นมันก็บอกแล้วครับว่าเกมนี้มันเหมาะกับคุณหรือเปล่าเรื่องที่3สำหรับคนที่แอบเฝ้ามองดูตั้งแต่เทรลเลอร์ไปยันรีวิวบทความสื่อต่างๆหรือแม้กระทั่งเข้าไปดูไลฟ์แล้วถามสตรีมเมอร์ว่าเกมนี้น่าเล่นไหมเกมนี้ดีไหมและยังคงถามคำถามซ้ำๆแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักทีคุณแค่ต้องการคำยืนยันบางอย่างจากบางคนต่างหากเพราะถ้าคุณไม่อยากเล่นมันจริงๆคุณจะไม่นั่งหาข้อมูลเฝ้าดูทุกอย่างเกี่ยวกับเกมนั้นซ้ำๆอย่างแน่นอนถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้จงรับรู้ไว้เถอะว่าคุณได้ให้ใจกับเกมนั้นไปนานแล้วคุณชอบมันมากพอที่จะทำพฤติกรรมซ้ำๆแบบนั้นได้ถ้างั้นก็เล่นมันไปเลยสิครับต่อให้เกมมันอาจจะไม่ได้ว้าวอย่างที่คุณคิดตอนที่คุณได้จับมันจริงแต่มันก็คงไม่ได้ทำให้คุณเจ็บปวดจนอยากจะเคลี้ยงทิ้งเพราะจริงๆมันเข้าไปอยู่กลางใจคุณตั้งแต่แรกแล้วส่วนหนึ่งครับจากทุกๆสิ่งที่ลุงสัมผัสมาแล้วแชร์ออกไปไม่ว่าจะเป็นจุดดีจุดด้อยรวมไปถึงบทสรุปในการเลือกเกมลุงหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณสามารถมองออกว่า Crimson Desert เหมาะกับคุณหรือเปล่าที่เหลือมันก็อยู่ที่ใจคุณคนเดียวเท่านั้นแหละครับเพราะสุดท้ายแล้วเกมที่ดีที่สุดในชีวิตคุณอาจไม่ใช่เกมที่ทุกคนบอกว่าดีที่สุดแต่มันคือเกมที่คุณยังนึกถึงมันอยู่แม้ในตอนที่คุณไม่ได้เล่นมันครับขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ขอให้เลือกและเล่นเกมให้สนุกนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับลุงขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย